สวัสดีครับพี่พีดีชาแนลครับวันนี้มีคีย์บอร์ดตัวล่าสุดจากแบรนด์ดังเดียมาแนะนำครับดังเดีย A75 Ultra ครับซึ่งอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคลิปก่อนครับว่ามันเป็นพรีบิวคีย์บอร์ดที่โคตรสวยเลยคือแกะออกมาจากกล่องอ่ะเพื่อนๆจะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ความสามารถอะไรต่างๆอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างกับคีย์บอร์ดแมกเนติกตัวอื่นในตลาดคือเราคงรู้ใช่ไหมคือคีย์บอร์ดแมกเนติกในสมัยเนี้ยมันเริ่มผมรู้สึกว่ามันเริ่มคล้ายๆกันแล้ว execution point ต่ำๆ repeat trigger ต่ำๆนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์แบบ hall effect เหมือนกันหมดหน้าตาขาวๆดำๆเหมือนกันหมดแต่ตัวนี้ครับดังเดียเนี่ยเขาเหมือนอยู่ในจุดที่เป็นแมกเนติกคีย์บอร์ดที่มีความพรีเมียมมากๆคือจะค่อนข้างมีความแตกต่างกับคีย์บอร์ดจีนตัวอื่นๆเนาะก็เนี่ยแหละครับเขาใส่เทคโนโลยีอะไรต่างๆมาที่เรียกว่าโคตรเทพเลยมันเป็นคีย์บอร์ดตัวเดียวเลยมั้งที่มีสปริงแบบนี้ครับตัวคีย์บอร์ดสามารถแบบดูดซับแรงกระแทกได้นะครับเวลาเราพิมพ์หนักๆกดน้ำหนักลงไปหนักๆเนี่ยตัวคีย์บอร์ดมันจะดูดซับแรงซึ่งเอาจริงๆผมเพิ่งเคยเจอตัวแรกเองมั้งที่มีเทคโนโลยีนี้นะครับแล้วก็งานดีไซน์อะไรต่างๆค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆคลิปวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับคีย์บอร์ดตัวนี้กันนะครับขอเชิญพบกับรีวิวดังเดีย A75 Ultra ครับขอเล่าก่อนนะครับคือดังเดียเนี่ยเขาเป็นน่าจะเป็นแบรนด์จีนนะแล้วเขาก็ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับแต่คลิปวันนี้ผมจะเล่าทุกๆอย่างที่ผมเจอในคีย์บอร์ดตัวนี้ซึ่งเอาจริงมันก็บางอย่างนะครับมันก็อาจจะรู้สึกไร้ประโยชน์ไปนิดนึงเรามาเริ่มจากตัวคีย์บอร์ดก่อนเป็นคีย์บอร์ดแบบ 75% นะครับแล้วก็มี F Row มีลูกศรนะครับมีหนอบซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆเพื่อนๆดูหนอบเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังเพื่อนๆดูเท่มากอันนี้มันจะเป็นกระจกนะครับสะท้อนเลยนะครับเป็นกระจกนะครับงานดีไซน์อะไรต่างๆค่อนข้างสวยมากๆครับเพื่อนๆคือคอนเซ็ปต์ของเขาอ่ะเขาอยากจะออกแบบให้มันเป็นเหมือนเป็นทรงเครื่องบินรบอ่ะไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพเครื่องบินรบให้ดูแล้วกันมันน่าจะเป็นแนวนี้มั้งตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมี2สีนะครับคือเป็นโทนดำๆอย่างนี้กับสีขาวนะครับรายละเอียดดีเทลแตกต่างกันเรื่องของสีเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตัวกล่องครับตัวกล่องมีหน้าตาที่บึกบึนมากๆเดี๋ยวแกะของให้ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับอย่างแรกเลยเป็นสติกเกอร์ดังเดียนะครับหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับที่สามารถกดได้ในคีย์บอร์ดตัวนี้ครับพวกเมนูอะไรต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงปรับไฟอะไรประมาณนี้นะครับส่วนกล่องนี้ครับเป็นเซตใหญ่เลยเปิดมาก็จะเจอกับพวกของประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยคือสายเคเบิลเพื่อนๆดูสายเคเบิลเขาดิสวยไหมเนี่ยจะมียี่ห้อดังเดียมีโลโก้ดังเดียดูดีอ่ะคือแบบไม่ได้ดูกระจอกเลยหัวเป็น A2C นะครับเป็นสายถักที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์ครับแต่มีเคลือบเป็นเคฟลาร์ตรงนี้เป็นสวิตช์สำรองอีก2ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องของสวิตช์ให้ฟังละกันเป็นพวกคีย์แคปเสริมนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้คือขาปรับระดับความสูงครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ตรงส่วนด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยมีความโฉบเฉี่ยวมากแล้วก็งานดีไซน์มันจะมีความแหลมๆอ่ะเอาตรงๆผมรู้สึกว่าบางครั้งเวลาจับเราก็รู้สึกบาดมือเหมือนกันเพราะว่ามันแหลมเปี้ยวเลยแหลมแบบแหลมอันตรายเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูมุมตรงนี้ดิแหลมนะตรงนี้ก็เหมือนกันแล้วเขาไม่ได้มีการลบขอบอะไรเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเนี่ยจับเนี่ยจิ้มตรงเนี้ยเจ็บเลยอ่ะแต่ก็อีกแง่นึงมันก็ดูฉบเฉี่ยวดีอ่ะดูแบบดูซิ่งดูสปอร์ตดีอ่ะอันนี้ก็ต้องเลือกเอาแล้วกันมันอาจจะดูอันตรายแต่ก็เท่นะตัวคีย์แคปนะครับเป็น PBT แล้วก็เพื่อนๆผมอยากจะให้เพื่อนๆดูงานดีไซน์ฟอนต์เขาจะเป็นของดังเดียเองเลยนะคือมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์อะตัวมันจะมีความเหลี่ยมๆหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูตรงนี้จะเห็นไหมตรงคีย์แคปจะเห็นจุดๆตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นรหัสมอสนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเขาใส่มาทำไมแต่ก็ฟีลแบบอาจจะคล้ายๆแบบเป็นธีมสายลับอะให้ดูลึกลับหน่อยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นแบบตัว Z อะตัว Z ก็จะเป็นจุดประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่ารหัสมอสผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เหมือนกันแต่โดยรวมมันเท่อะนะครับแล้วก็ไอ้พวกอะไรประมาณเนี้ยเอาตรงมันก็แอบอ่านยากนิดนึงอันนี้คือ FN นะฟังก์ชัน FN นะแต่มันก็แบบเป็นตัว F แบบเป็นดีไซน์อ่ะนะครับอันนี้ก็ ALT เนี่ยตัว A ของเขานะครับเนี่ยอันนี้ Windows อย่างเงี้ยมันก็ดูเท่ดีแต่ก็นะอาศัยความเข้าใจนิดนึงนี่ครับแคปล็อกแท็บอะไรประมาณนี้ครับแต่โดยรวมผมว่าเก๋ดีนะคือมันก็แตกต่างกับคีย์บอร์ดตัวอื่นนั่นแหละ
แต่ไฟก็ไม่ได้รอดนะครับเป็นคีย์แคปที่ไฟไม่ได้รอดแต่งานคีย์แคปผมบอกเลยว่าดีมากเลยอ่ะคือผิวมันจะมีความสักเล็กๆอ่ะเป็น texture ฝืดๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวคีย์แคปมีความหนาทำให้เสียงการพิมพ์ค่อนข้างแน่นแล้วก็พร้อมมากเลยสวยมากเพื่อนดูนี่นะครับตัวดีแล้วก็ที่เป็นรหัสมอสเรื่องของสวิตช์นะครับดังเดียใช้สวิตช์ที่เขาพัฒนาเองนะครับแล้วเขาภูมิใจนำเสนอมากเขาให้ชื่อสวิตช์นี้ว่าเขวียน QIAN มันอ่านอะไรอ่ะเขวียนปะเขวียนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งไอ้เจ้าสวิตช์เขวียนตัวเนี้ยครับเขาถูกพัฒนามาเพื่อคีย์บอร์ด A75 Ultra ตัวนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีความ Exclusive มากๆเลยแล้วก็ค่าแรงกดประมาณ35 กรัมฟอร์สรู้สึกว่าใช้แรงไม่เยอะมากเป็นสวิตช์สายลีเนียร์จ๋าๆเลยเสียงก็เงียบนะครับไม่ได้มีความกระแทกไม่ได้มีความดังอะไรเลยนะครับแล้วก็สปริงตัวเนี้ยทางดังเดียเขามีการคัสตอมเป็นพิเศษสำหรับสวิตช์ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับมันจะเป็นสปริงที่มีความยาวพิเศษนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มแรงดีดกลับนะครับแล้วก็จะมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับก็ผมกดดูก็ประมาณนั้นเลยนะสวิตช์มีความเด้งคืนที่ดีมากนะครับไม่ได้ต้านนิ้วนะไม่ได้ต้านนิ้วแต่รู้สึกว่าเด้งคืนได้ดีตอบสนองได้ดีนะครับผมเพิ่งเคยใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆมันเขียนว่าเรชานะตรงนี้มันเขียนว่าเรชาแต่เหมือนดังเดียเขาเอามาพัฒนาของเขาความวับเบิลผมรู้สึกว่ามีต่ำมากนะสวิตตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งตรงความวับเบิลต่ำมากก็คือจะมีอาการโยกน้อยมากๆนะครับคือไม่โยกเลยก็ไม่ใช่นะมันมีอาการโยกนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีอาการโยกน้อยมากนะครับเอานิ้วแตะรู้สึกว่ามีความมั่นใจในการพิมพ์มากๆครับหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญของคีย์บอร์ดตัวนี้คือเทคโนโลยีดูดซับแรงกระแทกนะครับที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับเนี่ยตัวคีย์บอร์ดมันจะมีความแบบเป็นสปริงข้างในนะครับคือข้างในเนี่ยใต้คีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีสปริงประมาณ6จุดนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็เราสามารถปรับความเฟิร์มได้จะมีความเฟิร์มอยู่2ระดับนะครับความเฟิร์มแรกคือสำหรับพวกสายแบบทำงานธรรมดาเนี่ยตัวคีย์บอร์ดจะมีอาการยุบช้าแล้วก็เด้งคืนช้าคือมันจะแบบพูดง่ายๆคือนิ่มนวลนะครับจะเป็นสปริงแบบนิ่มนวลนะครับส่วนอีกสปริงอีกแบบหนึ่งเป็นสปริงแบบเฟิร์มสำหรับสายที่แบบเล่นเกมกระแทกหนักๆสาย FPS กดหนักๆอะไรประมาณนี้ตัวสปริงมันจะมีความแบบยุบคืนเร็วๆอ่ะคือจะไม่นุ่มนวลแหละจะมีความ aggressive แล้วซึ่งเราสามารถเลื่อนตรงนี้นะครับตรงเนี้ยนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเพื่อปรับความหนืดของสปริงเลื่อนลงก็จะเป็นแบบนุ่มนวลนะครับเลื่อนขึ้นก็จะเป็นแบบเฟิร์มอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมปรับไว้ที่เฟิร์มมันก็จะมีความแบบพอกดลงไปมันจะเด้งคืนทันทีเลยมันจะแบบเด้งคืนเร็วแต่มันก็แอบมีเสียงนิดนึงคือเวลาตัวคีย์บอร์ดมันเด้งคืนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะคือมันจะมีเสียงดังนิดนึงเวลาเด้งคืนเสียงกระแทกอะไรประมาณเนี้ยถ้าถามว่าไอ้เจ้าโชคตัวนี้ช่วยอะไรนะครับอย่างแรกเลยก็คือเวลาเราพิมพ์ไปแล้วเราลงน้ำหนักไปหนักๆอ่ะมันจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีอาการยุบเพื่อที่จะผ่อนแรงนะครับเพื่อนๆลองนึกถึงนั่งรถแล้วกันเวลานั่งรถนะครับรถที่มีโชคนุ่มๆอ่ะเราก็จะรู้สึกนั่งสบายใช่ไหมเวลาเคลื่อนที่ขึ้นลงอะไรประมาณนี้มันก็จะมีความรู้สึกสบายประมาณนั้นแต่ถามว่าทำให้เกิดประโยชน์อะไรไหมส่วนตัวผมเฉยๆกับเทคโนโลยีนี้รู้สึกมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็สนุกดีมีก็แปลกดีแต่ถามว่าถ้าไม่มีเป็นไรไหมผมก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราเล่นเกมอะไรเก่งขึ้นขนาดนั้นมันอาจจะทำให้มีความแปลกมากกว่ามีความแตกต่างกับคีย์บอร์ดในตลาดมากกว่านะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือไอเทคโนโลยีข้างในเนี่ยไอพวกแผงวงจรข้างในเนี่ยเพราะว่าดังเดียเขาเก่งทางด้านนี้มากนะครับพวกชิปเซตอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ข้างในครับเขาใช้เป็น Gen 2 Hall Effect Sensor แล้วนะครับมันก็จะป้องกันพวกความผิดพลาดต่างๆนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับเวลาเราเปิดไฟ RGB นานๆอาจจะทำให้ข้างในมันร้อนพอมันร้อนเสร็จอาจจะทำให้เรื่องของการส่งค่าสัญญาณอะไรต่างๆมีความผิดเพี้ยนเวลาเราตั้งค่า Repeat Trigger ต่ำๆอาจจะทำให้เพี้ยนได้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขามีการจัดการกับอุณหภูมิที่มันร้อนแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มความเสถียรในเรื่องต่างๆพูดง่ายๆนะครับคือถึงแม้เราเปิดไฟ RGB ก็จะไม่ทำให้พวกค่า Eruption Point หรือว่า Repeat Trigger เพี้ยนนะครับแล้วก็มีค่า Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของซอฟต์แวร์กันโอเคครับดังเดียมีซอฟต์แวร์ตั้งค่าผ่านเว็บนะครับกด Connect ตรงนี้มาเชื่อมต่อเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือเรื่องของภาษานะครับมีหลายภาษาให้เลือกเหมือนกัน
แล้วก็โดยรวมจะเป็นแบบหน้าเดียวๆเลยนะครับเริ่มจากโหมดไฟก่อนแล้วกันอันนี้เป็นโหมดไฟทั้งหมดนะครับซึ่งจะแสดงผลแบบเรียลไทม์เลยนะครับก็โหมดไฟมีทั้งปรับความสว่างปรับสปีดและตรงนี้ก็คิดว่ามาตรฐานเนอะแถบนี้นะครับแถบ performance นะครับก็เป็นการ set elevation point นะครับให้กดตรงนี้แล้วก็เลือกทุกปุ่มนะครับกดออกคีย์ตรงนี้นะครับแล้วก็มาโยกเราสามารถเซตได้ตั้งแต่ 0.2 ถึง 3.3 นะครับอันนี้คือ action point นะแล้วก็ repeticker ครับให้กดตรงนี้ใช่ไหม repeticker mode นะครับซึ่งค่ากดค่าโยกนะครับสามารถเซตได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.01 นะครับถึง 1.6 อันนี้คือค่ากดนะครับ 0.01 ต่ำสุดนะแล้วก็ค่ายกตรงนี้นะครับ release 0.01 ถึง 2 นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าตามมาตรฐานในยุคนี้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แหละ 0.01 0.1 อะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันคล้ายๆกันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าไหนจะทำได้ดีเซตระบบได้ดีนะครับซึ่งถามว่าดังเดียปรับต่ำๆแล้วเจอปัญหาคีย์บอร์ดหลอนไหมผมไม่เจอปัญหานี้นะเพียงแต่ว่าผมจะไม่ใช่คนที่ปรับแบบ 0.01 ผมรู้สึกว่ามันไวไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบเล่นคีย์บอร์ดไวๆเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าจากการที่ได้ใช้งานมานะครับปรับ 0.1 ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับRelease Dual Trigger ก็2คำสั่งใน1ปุ่มประมาณนี้นะครับแล้ว Last Win ก็คือ SOCD นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าของดังเดียเขาเรียกว่า Last Win นะครับผมก็เซตเป็น A กับ D นะอันนี้ผมเซตไว้แล้ว RT-Mat นะครับเอาแปลง่ายๆแล้วกันคือจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีความเสถียรถ้าเกิดมาติ๊กเปิดนะครับตัวคีย์บอร์ดจะมีความแม่นยำมากขึ้นคือมันจะเหมือนปรับแบบ Dynamic ปรับขนาดเราเล่นเลยประมาณนั้นน่ะพูดง่ายๆคีย์บอร์ดเสถียรนะครับTurbo Mode นะครับก็จะทำให้พวกค่าการส่งสัญญาณค่า latency มีความต่ำนะครับแต่มันก็อาจจะไปปิดระบบไฟทำให้ไฟมันมีแสงแบบไม่กระพริบนะครับอาจจะทำให้เซ็นเซอร์มันไม่เกิดความร้อนพอไม่เกิดความร้อนก็อาจจะทำให้การส่งสัญญาณดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าใครต้องการความรวดเร็วก็มาติดที่ Turbo Mode นะKeystroke Tagging นะครับก็คือมันจะติดตามการกดปุ่มของเรานะครับเมื่อเรากดปุ่มหลายๆปุ่มพร้อมกันประมาณนี้ถ้าเกิดใครต้องการความเสถียรเวลากดหลายๆปุ่มก็มาติ๊กตรงนี้แล้วกันนะครับก็เมื่อตั้งค่าอะไรต่างๆแล้วอย่าลืมกดเซฟตรงนี้นะครับส่วน Remap ก็เป็นการเซตค่าปุ่มต่างๆนะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับคือคีย์บอร์ดตัวนี้ครับตอนแรกนะครับผมก็รู้สึกว่าไอ้สปริงตรงเนี้ยไอ้โชคตรงเนี้ยดูดซับแรงกระแทกตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหม่มากๆน่าจะเป็นตัวเดียวในตลาดเลยมั้งที่มีเทคโนโลยีนี้นะครับผมก็แบบตอนแรกว้าวมากเลยแต่พอได้ลองใช้ไปเรื่อยผมก็รู้สึกเฉยๆกับมันเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรคือแน่นอนแหละเวลาเราพิมพ์หนักๆพิมพ์แรงๆตัวคีย์บอร์ดมันจะมีสปริงยุบลงไปมันจะดูดซับแรงที่เรากระทำลงมานะครับก็จะทำให้การพิมพ์มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นแต่ด้วยความที่เราความชินมั้งเราใช้คีย์บอร์ดที่มันไม่มีสปริงมา 20-30 ปีแล้วพอมาใช้คีย์บอร์ดตัวนี้มันแปลกก็จริงนะครับแต่ลึกๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเกิดประโยชน์อะไรขนาดนั้นไม่มีความจำเป็นต้องคีย์บอร์ดต้องดูดซับแรงอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นลูกเล่นมากกว่าเป็นลูกเล่นที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มีความโดดเด่นแล้วก็มีความแปลกกว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นๆในตลาดนะครับแต่จริงๆแล้วผมชื่นชมนะครับเพราะว่าทุกๆแบรนด์ที่ออกมามันก็เหมือนกันหมดแหละหน้าตาเหมือนกันหมดแล้วเล่นเกมได้เหมือนกันหมดแล้วAction Point Repeticker ต่ำๆได้เหมือนกันหมดแล้วผมอยากจะเห็นอะไรประมาณนี้มากกว่าอยากจะเห็นสิ่งที่มีความแตกต่างมากกว่าเพียงแต่ไอ้การยุอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นต่อการเล่นของเรานะแต่ถ้าถามว่าเพิ่มฟีลลิ่งในการพิมพ์ไหมผมรู้สึกว่าแปลกดีนะเวลาเราพิมพ์แล้วมันมีการยุบนิดๆต้องพิมพ์แรงๆนะครับถ้าเกิดเราพิมพ์เบาๆหรือว่าเล่นเกมไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายมันจะไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราลงน้ำหนักพิมพ์หนักๆประมาณเนี้ยมันอาจจะมีอาการบึบนิดหนึ่งก็ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อทั้งทางเว็บไซต์โดยตัวของเขาหรือว่าจะทางแอปส้มนะครับใครที่อยากได้หรือว่าเงินถึงก็ไปสอยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไม่ได้คลิปนี้เลยนะเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ